ครับกระเวียก็เป็นน้ำตกเล็กๆแล้วก็อยู่ติดกับถนนนะครับตกเป็นกระเวียเนี่ยเป็นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมอำเภอสังขละจังหวัดกาญจนบุรีที่นี่ก็เป็นน้ำตกเริงกระเวียนะครับเขาแหลมอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเป็นน้ำตกเริงกระเวียนะครับที่นี่น้ำตกเริงกระเวียนะครับอุทยานเขาแหลมโอเคครับที่นี่ก็มียังเช้าอยู่นะครับฝนตกหน่อยตรงนี้ก็เป็นบริเวณน้ำตกเริงกระเวียนะครับเขาแหลมอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนี่อากาศยังเช้าอยู่ได้ยินเสียงฝนตกเรียบร้อยโอเคครับก็เสียงน้ำตกอยู่วันนี้ผมจ่ายก็พาไปเที่ยวน้ำตกเริงกระเวียนี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยนะเขามาเที่ยวกันบ่อยมากธรรมชาติที่สบายอยู่ที่หน้าน้ำตกเริงกระเวียนะครับตำบลบางเพลนะฮะบางเพลก็เป็นปากทางเข้าโรงเรียนใช่ไหมครูสอนดนตรีที่นี่นะฮะก็โรงเรียนวัดท่าดินแดงใกล้ๆนะฮะอยู่ปากทางเข้าโรงเรียนเลยนะฮะก็ยังเช้าอยู่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาน้ำตกแห่งนี้ก็มีชาวต่างชาติและก็คนไทยมาเที่ยวกันเยอะมากนะก็เคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่าก็หลายปีแล้วนะ